เกิดคลื่นยักษ์ไหลเข้าท่วมวัดจินซานการต่อสู้ระหว่างนางพญางูขาวกับหลวงจีนฟาไฮสร้างความเสียหายใหญ่หลวงให้แก่ผู้คนเมื่อใดก็ตามที่น้ำในทะเลสาบซีหูแห้งจนหมดและเจดีเหรินเฟิงล้มลงนางจะได้กลับสู่โลกมนุษย์อีกครั้งเมโทรกดติดตามเลยกดติดตามสวัสดีครับทุกคนครับผมนิกเองครับช่วงนี้ต้องยอมรับเลยนะครับว่าการรีโนเวทบ้านเนี่ยกระทบกับการทำคลิปของผมค่อนข้างหนักเลยนะครับผมพยายามที่จะทำคลิปยาวๆให้ทุกคนได้ฟังกันเนาะแต่ก็อาทิตย์นี้ไม่ไหวจริงๆครับวันนี้ผมเลยขอนำเสนอตำนานพื้นบ้านของจีนสั้นๆเป็นเรื่องราวความรักต้องห้ามระหว่างคนกับปีศาจงูขาวที่มุ่งมั่นบำเพ็ญบารมียาวนานกว่า 1,000 ปีเพื่อที่เธอเนี่ยจะได้เป็นมนุษย์และได้อยู่กับชายผู้ที่เคยช่วยชีวิตตนเองเอาไว้เรื่องราวตำนานความรักของปีศาจกับมนุษย์จะลงเอยยังไงตำนานพื้นบ้านเก่าแก่จะเหมือนกับที่ทุกคนเคยได้ดูเคยได้ฟังในหนังหรือในซีรีส์หรือเปล่าเดี๋ยวมารับชมกันในคลิปนี้แหละครับแต่ก่อนอื่นนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปของช่องดูดิแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเอาไว้ได้เลยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ด้วยนะครับทุกคนเวลาที่ผมลงคลิปใหม่เนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์ของทุกคนนั่นเองครับส่วนถ้าหากใครไม่อยากจะเห็นคำบรรยายของคลิปก็สามารถมองหาสัญลักษณ์รูปตัว C 2 ตัวแล้วก็กดปิดการแสดงคำบรรยายไปได้เลยนะครับถ้าหากพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันเลยครับผมบนยอดเขาเป่าซื่อซานริมทะเลสาบซีหูเมืองหังโจวประเทศจีนมีเจดีย์โบราณทรงแปดเหลี่ยมสูง5ชั้นชื่อว่าเจดีย์เหรินเฟิงภายใต้ฐานของเจดีย์แห่งนี้แหละครับมีตำนานที่เล่าขานมาแต่โบราณว่ามันคือสถานที่ที่พระเถระผู้มีอาคมสูงนามว่าฟาไฮจองจำนางพญางูขาวเอาไว้เนื่องจากนางเนี่ยมีความรักกับมนุษย์ซึ่งผิดกฎของสวรรค์ที่ปีศาจกับมนุษย์เนี่ยไม่สามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้เรื่องราวนี้นะครับถูกเล่าขานกันมาเนิ่นนานจนกลายเป็นเสมือนนิทานว่าเนิ่นนานมาแล้วมีปีศาจงูขาวนามว่าไปสู้เจินบำเพ็ญตบะมาเป็นระยะเวลากว่า1,000 ปีและปีศาจงูเขียวนามว่าเซี่ยวซิงบำเพ็ญตบะเป็นระยะเวลานานกว่า500 ปีทั้งสองเนี่ยเป็นพี่น้องร่วมสาบานกันและมักจะจำแรงกายเป็นหญิงสาวรูปงามออกไปเที่ยวเล่นที่ทะเลสาบซีหูกระทั่งวันหนึ่งครับปีศาจงูขาวก็ได้พบกับนักศึกษาหนุ่มใสซื่อนามว่าสวีเซียนบนสะพานขาดริมทะเลสาบซีหูและเกิดรู้สึกถูกชะตาขึ้นมาทันทีปีศาจงูเขียวเนี่ยจึงแอบร่ายเวทมนต์ทำให้ฝนตกลงมาเพื่อที่จะแกล้งหนุ่มคนนั้นผู้คนเนี่ยนะครับต่างพากันหลบฝนแต่พวกนางทั้งสองเนี่ยยังคงยืนตากฝนอยู่บนสะพานนักศึกษาหนุ่มมองเห็นหญิงสาวทั้งสองยืนตากฝนอยู่บนสะพานจึงรีบวิ่งเอาร่มไปให้พวกเธอส่วนตนเองเนี่ยก็ยืนอยู่ห่างๆปล่อยให้ฝนตกใส่จนตัวเองเนี่ยเปียกไปทั้งตัวปีศาจงูขาวเห็นสีเซียนเป็นคนซื่อทำให้นางตกหลุมรักเขาขึ้นมาทันทีเลยล่ะครับส่วนสีเซียนเองก็หลงรักในความงามของปีศาจงูขาวเช่นกันพวกเขาทั้งสองเนี่ยแอบมาพบกันชวนกันไปเที่ยวไปทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันจนในที่สุดทั้งสองคนก็ได้แต่งงานกันและเปิดร้านขายยาเล็กๆรักษาอาการเจ็บป่วยนิดๆหน่อยๆให้กับผู้คนในบริเวณทะเลสาบซีหูทั้งสองเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขกระทั่งวันหนึ่งครับหลวงจีนฝ่าไฮเจ้าอาวาสวัดจินซานได้บังเอิญผ่านมาที่ร้านขายยาของพวกเขาพอดีและสัมผัสได้ว่าภรรยาของสีเซียนนั้นเป็นปีศาจงูขาวหลวงจีนฝ่าไฮเนี่ยจึงบอกให้สีเซียนเนี่ยเลิกยุ่งกับนางซะเพราะนางคือปีศาจที่จะทำลายมนุษย์แต่สีเซียนเนี่ยก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะครับเพราะว่าหลวงจีนฝ่าไห่นั้นก็เป็นพระเถระที่รักษาศีลอย่างเคร่งครัดไม่น่าจะโกหกผู้ใดส่วนไปสู้เจินภรรยาของเขาเองเนี่ยก็เป็นคนที่มีจิตใจงดงามมีความอ่อนโยนไม่เคยทำร้ายใครเลยดูไม่เหมือนปีศาจเลยแม้แต่น้อยเมื่อสีเซียนไม่เชื่อหลวงจีนฝ่าไห่จึงสอนวิธีตรวจสอบดูว่าภรรยาของเขาเป็นปีศาจงูขาวจริงหรือไม่โดยการให้นางเนี่ยดื่มเหล้าสงหวงในวันเทศกาลตวนอูที่ใกล้จะมาถึงในอีกไม่กี่วัน
เหล้าสงหวงเนี่ยนะครับเป็นเหล้าโบราณชนิดหนึ่งของจีนมีสีส้มแดงในตำรายาจีนเนี่ยใช้แก้พิษมีฤทธิ์ขับเสมหะถอนพิษงูไล่หนอนไล่แมลงได้และเมื่อวันเทศกาลตวนอู่มาถึงปกติแล้วนะครับทุกคนเนี่ยจะไปที่วัดแต่นางปีศาจงูขาวไปสู้เจินรู้ตัวดีว่านางเนี่ยไม่สามารถที่จะไปที่วัดได้ทั้งสองจึงอยู่ที่บ้านสีเซียนเนี่ยก็ทำตามที่หลวงจีนฝ่าไห่แนะนำโดยการให้ภรรยาของตนเนี่ยดื่มเหล้าสงหวงก่อนจะกินอาหารแต่หลังจากที่นางพญางูขาวไปสู้เจินดื่มเหล้าสงหวงเข้าไปนางก็เริ่มกลับคืนร่างเดิมครับจนกลายเป็นปีศาจงูขาวในที่สุดนะทุกคนสีเซียนสามีของเธอเนี่ยได้ทราบความจริงเขาก็ตกใจอย่างมากช็อกตายไปเลยนะครับเมื่อนางพญางูขาวคืนสติเห็นสามีของตนนอนตายอยู่นางก็อยากจะช่วยชีวิตของสามีจึงออกเดินทางไปขโมยหลินจือสมุนไพรวิเศษที่มีพลังมหัศจรรย์สามารถชุบชีวิตมนุษย์ได้ซึ่งในขณะนั้นนะครับนางได้ตั้งครรภ์กับสีเซียนอยู่นะทุกคนนางเดินทางไปไกลหลายพันลี้ไปยังเทือกเขาคุนหลุนที่นั่นนะครับมีทหารยามที่พิทักษ์รักษาหลินจืออยู่และจะไม่ยอมให้ใครนำหลินจือไปได้อย่างแน่นอนนางพญางูขาวเนี่ยเล่าถึงอดีตชาติของนางกับสามีให้แก่ผู้ที่เฝ้ารักษาหลินจือฟังว่าเหตุที่นางหลงรักกับบัณฑิตหนุ่มสีเซียนนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่ในอดีตชาติเมื่อครั้งที่นางยังเป็นเพียงแค่งูขาวนั้นได้มีคนที่พยายามจะฆ่านางแต่มีชายหนุ่มผู้มีจิตใจบริสุทธิ์เข้ามาช่วยชีวิตนางไว้นางจดจำชายผู้นี้ได้เป็นอย่างดีและมุ่งมั่นบำเพ็ญตบะยาวนานนับพันปีเพื่อที่จะได้เป็นมนุษย์จนกระทั่งสามารถแปลงกายเป็นมนุษย์ได้แล้วชายผู้นั้นก็ได้กำเนิดมาอีกครั้งในชาตินี้นั่นก็คือสีเซียนสามีของนางที่กำลังรอนางกลับไปช่วยอยู่ตอนนี้นั่นเองครับเหล่าทหารนั้นนะครับต่างซาบซึ้งในความรักของนางจึงมอบหลินจือให้แก่นางพญางูขาวเพื่อใช้ชุบชีวิตสีเซียนจนฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้อีกครั้งบัณฑิตหนุ่มสีเซียนเนี่ยได้ทราบถึงความพยายามของไปสู้เจินทำให้เขารับรู้ว่าไปสู้เจินเนี่ยรักเขามากแค่ไหนทั้งสองจึงไม่สนใจถึงชาติกำเนิดของกันและกันและยืนยันที่จะอยู่ร่วมกันต่อไปแต่ทว่าหลวงจีนฝ่าไห่เนี่ยไม่ยอมครับเพราะถ้าหากมนุษย์อยู่ร่วมกันกับปีศาจจะทำให้มนุษย์ผู้นั้นมีอายุขัยที่สั้นลงหลวงจีนฝ่าไห่เนี่ยจึงหลอกสีเซียนให้เข้าไปที่วัดจินซานและบังคับให้เขาบวชอยู่ที่วัดแต่นางพญางูขาวไปสู้เจินต้องการที่จะได้ตัวสามีกลับคืนมานางจึงเข้าไปเจรจากับหลวงจีนฝ่าไห่ให้คืนตัวสามีให้แก่นางแต่ก็ไม่สำเร็จครับนางพญางูขาวและนางพญางูเขียวจึงร่ายมนต์นำกองทัพจากบาดาลเข้าโจมตีวัดจินซานเกิดคลื่นยักษ์ไหลเข้าท่วมวัดจินซานหลวงจีนหลายรูปต้องจมน้ำตายวัดและสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนเคารพนับถือถูกทำลายจนหมดสิ้นการต่อสู้ระหว่างนางพญางูขาวกับหลวงจีนฝ่าไห่สร้างความเสียหายใหญ่หลวงให้แก่ผู้คนและนี่ก็เป็นครั้งแรกที่นางพญางูขาวทำร้ายผู้บริสุทธิ์นางไม่อาจจะต่อสู้กับหลวงจีนฝ่าไห่แบบนี้ต่อไปได้เนื่องจากอาคมของหลวงจีนฝ่าไห่นั้นกล้าแกร่งมากและนางก็ท้องใกล้คลอดแล้วด้วยนะครับนางพญางูขาวเนี่ยจึงหนีเอาตัวรอดไปที่สะพานขาดสถานที่ที่พบกับสีเซียนครั้งแรกและนางก็ได้พบกับสีเซียนที่หนีน้ำท่วมออกมาจากวัดจินซานได้ทั้งสองต่างรู้สึกเสียใจมากโอบกอดกันแน่นต่างฝ่ายต่างร้องไห้อ้อนวอนให้สวรรค์เห็นใจความรักของพวกเขาทั้งสองคนณสะพานขาดแห่งนี้เองแหละครับนางพญางูขาวได้คลอดลูกชายผู้มีบุญญาธิการให้แก่สีเซียนแต่เพียงไม่นานนะครับหลวงจีนฝ่าไห่เนี่ยก็ตามมาถึงและร่ายมนต์อันศักดิ์สิทธิ์กระชากร่างของนางพญางูขาวออกจากอ้อมกอดของบัณฑิตหนุ่มไปคุมขังเอาไว้ใต้ฐานของเจดีย์เหรินเฟิงบริเวณทะเลสาบซีหูอย่างไร้ความปราณีครับแต่ก็ยังเหลือทางออกให้นางพญางูขาวอยู่นะครับว่าเมื่อใดก็ตามที่น้ำในทะเลสาบซีหูแห้งจนหมดและเจดีย์เหรินเฟิงล้มลงนางจะได้กลับสู่โลกมนุษย์อีกครั้งนับแต่นั้นแหละครับเรื่องราวของนางพญางูขาวก็กลายเป็นตำนานความรักที่เล่าขานมานานนับพันปีจนถึงปัจจุบันนี้นั่นเองครับ
ในปี 1924 นะครับ เจดีย์เหรินเฟิงแบบดั้งเดิมที่สร้างจากไม้มาตั้งแต่ปีค.ศ. ที่ 977 เคยพังทลายลงมาแล้วนะครับทุกคน และตอนนั้นเองแหละครับมีการค้นพบพระราชวังลับที่ซ่อนอยู่ใต้ดิน ภายในพระราชวังลับเนี่ยเต็มไปด้วยโบราณวัตถุจำนวนมาก แต่ก็ไม่ได้พบนางพญางูขาวแต่อย่างใดนะครับ ซึ่งมีตำนานที่เล่าขานเพิ่มเติมเข้ามาอีกนิดนึงว่าหลายปีต่อมาหลังจากที่นางพญางูขาวไปสู้เจิ้นถูกกักขังนางพญางูเขียวเซี่ยวซิงเนี่ยได้บำเพ็ญตบะจนแก่กล้ามากแล้วและนางได้กลับมาที่ทะเลสาบซีหูอีกรอบต่อสู้กับหลวงจีนฟาไฮจนสามารถเอาชนะได้นางได้ทำให้น้ำในทะเลสาบซีหูแห้งเหือดไปและล้มเจดีย์เหรินเฟิงลงช่วยนางพญางูขาวไปสู้เจิ้นออกจากที่คุมขังไปแล้วและนางไปบำเพ็ญตบะต่อเพื่อที่สักวันหนึ่งนางจะได้เป็นมนุษย์และได้กลับมาครองรักกับสีเซียนอีกครั้งค่ะและภายหลังจากการพังทลายของเจดีย์เหรินเฟิงก็ได้มีการสร้างเจดีย์ขึ้นใหม่บนซากปรักหักพังเดิมใช้เวลาก่อสร้างนานหลาย10 ปีจนแล้วเสร็จในเดือนตุลาคมปี 2002 ด้วยโครงสร้างที่แข็งแรงทันสมัยและมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายด้านในซึ่งบริเวณชั้น 2 ของเจดีย์เนี่ยนะครับก็จะมีภาพแกะสลักเรื่องราวบางตอนของตำนานความรักต้องห้ามระหว่างบัณฑิตหนุ่มกับปีศาจงูขาวเอาไว้ด้วยนะครับและนี่นะครับก็เป็นเรื่องราวตำนานความรักอันลึกซึ้งระหว่างบัณฑิตหนุ่มกับปีศาจงูขาวที่ผมนำมาฝากทุกคนในวันนี้นะครับซึ่งมันอาจจะไม่ค่อยเหมือนกับในหนังในซีรีส์ที่หลายๆคนเคยดูเนาะเพราะผมเนี่ยอ้างอิงจากตำนานพื้นบ้านของจีนนั่นเองครับผมและหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับคลิปหน้าอยากให้ผมทำเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับทุกคนผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย